วัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวนันทการประเสริฐชื่อเล่นชื่อกุ๊กกิ๊กปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/6 โรงเรียนเมืองเฉลียงอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัยวันนี้จะมานำเสนอในบทเพลงนกขมิ้น3 ชั้นค่ะ